ความเดิมตอนที่แล้วได้มีนายจ้างชาวเมืองเข้ามาจ้างอาโนและเพื่อนๆ2 คนเข้าไปเป็นลูกหาบส่วนพรานนำทางนั้นคือพรานอินพรานฝีมือดีที่สุดในถิ่นนี้ระหว่างเดินทางคืนแรกทุกคนเจอกับสัตว์ผีที่มีลักษณะเหมือนลิงเหมือนข้างแก่อาโนได้ฆ่าเจ้าสัตว์ตัวนี้ตายด้วยมือข้างเดียวแถมแผลที่ได้จากการโดนสัตว์นี้กัดเข้าที่แขนขวาของอาโนพอตื่นเช้ามาแผลของอาโนก็หายไปเป็นปกติไม่มีแม้แต่ร่องรอยแผลเป็นและพอเดินทางต่อทุกคนเจอกับกระทิงอาโนเข้าช่วยเพื่อนจากกระทิงโทนตัวนั้นด้วยพละกำลังอันมากมายมหาศาลและร่างกายที่เปลี่ยนแปลงให้คนอื่นมองเห็นกระทิงสู้กำลังของอาโนไม่ได้หวาดกลัวแล้ววิ่งหนีไปทุกคนแปลกใจว่าอาโนทำได้ยังไงแต่เจ้านายฝรั่ง2 คนนั้นอุทานออกมาพร้อมกันว่าแวมไพร์สวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านคลิปนี้มาฟังต่อว่าหนุ่มลูกครึ่งอาโนของเราจะแสดงปาฏิหาริย์อะไรอีกให้กำลังใจช่องไทยสารแนฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับพร้อมกันแล้วมาฟังต่อกันเลยครับเมื่อจอห์นและยอร์จอุทานออกมาว่าแวมไพร์ทุกคนมองหน้ากันยกเว้นนายจ้างทั้ง3เพราะว่าพรานนำทางน้อยและเงินไม่รู้ว่าแวมไพร์คืออะไรก่อนที่จะมีคนถามออกไปจอห์นก็จ้องหน้าอาโนแล้วอธิบายขึ้นว่าผีดูดเลือดแวมไพร์คือผีดูดเลือดพอทุกคนได้ยินก็ยิ่งทำหน้างงไปกว่าเดิมอีกผีดูดเลือดเงินน้อยพูดขึ้นเกือบพร้อมกันนายจ้างฝรั่ง2 คนพยักหน้าขึ้นใช่เขาจะต้องเป็นผีดูดเลือดแน่ๆเมื่อทุกคนได้ฟังแม้กระทั่งผมเองก็หัวเราะออกมาพร้อมกันแบบไม่ได้นัดหมายโธ่ผีดูดเลือดอะไรกันล่ะครับผมตอบผีดูดเลือดอะไรจะหลอกขนาดนี้ผมตอบออกไปอีกแบบกวนๆนายจ้างฝรั่ง2 คนจ้องหน้าผมแล้วก็มองไปรอบๆตัวแล้วจอห์นก็มองไปที่ว่างของป่าทางขวามือที่มีแสงแดดส่องลงมาบนพื้นอย่างมากมายทั้ง2 นายจ้างจับแขนของผมกึ่งจูงกึ่งลากผมไปที่แสงแดดนั้นแล้วก็ผลักร่างของผมไปในแสงแดดนั้นแล้วทั้ง2 คนก็จ้องมองผมตาไม่กระพริบผมมองหน้านายจ้างฝรั่ง2 คนนั้นแบบงงๆโดนแดดแล้วทำไมไม่เป็นอะไรเลยวะจอห์นพูดขึ้นโดนแดดผมทวนคำแล้วทั้ง2 ก็อธิบายให้ผมพรานอินและเพื่อนๆฟังว่าผีดิบแวมไพร์นั้นมันจะกลัวแดดโดนแดดไม่ได้มันจะมอดไหม้เป็นขี้เถ้าไปพวกผมจึงได้ถึงบางอ้อไปในที่สุดคณะเดินทางท่องป่าหาความสำราญนำโดยพรานอินก็เริ่มเคลื่อนขบวนอีกนายจ้างฝรั่ง2 คนนั้นแม้จะเป็นฝรั่งเต็มตัวแต่ว่าพวกเขาก็เติบโตอยู่ในเมืองไทยมากกว่าเมืองนอกเหมือนกับผมนี่แหละครับพวกเขาจึงได้พูดไทยได้ชัดกว่าคนไทยซะอีกก่อนเที่ยงพรานนำทางก็พาพักกินข้าวใต้ต้นไม้ใหญ่รกครึ้มร่มเย็นกินข้าวเสร็จก็พักให้อาหารย่อยสักครู่จึงได้เริ่มเดินทางไปในป่าใหญ่นั้นอีกค่ำนี้พรานอินพาทุกคนนอนพักอยู่ตรงเนินดินติดหน้าผามีชะง่อนหินยื่นออกมากันน้ำค้างได้พรานอินให้ผมกับเพื่อนๆหาฟืนมาก่อไฟขึ้น2 กองหน้าชะง่อนหินผมกับเพื่อนๆเอาเนื้อสันรมควันออกมาแกงป่าหม้อใหญ่แล้วย่างกรอบๆอีกชุดหนึ่งพร้อมกับนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆกินกับน้ำพริกเนื้อย่างและแกงป่ารสเด็ดซึ่งนายจ้างทุกคนเมื่อได้กินแล้วถึงกับออกปากชมพวกผมว่าเป็นพ่อครัวหัวป่าจริงๆอร่อยเด็ดสารตีเมื่ออิ่มหนำสำราญกันแล้วพรานนำทางก็พานายจ้างทั้ง5ไปอาบน้ำที่ห้วยที่อยู่ไม่ไกลกะว่ากลับมาแล้วจะเปลี่ยนให้พวกผมไปอาบต่อตอนที่พวกผมไปอาบน้ำนั้นผมเห็นกอไม้เหมือนต้นขมิ้นขึ้นเต็มไปหมด
มันอยู่บริเวณที่พวกผมไปอาบน้ำเพราะตอนที่พวกผมไปอาบน้ำนั้นน่าจะเป็นคนละที่กับที่นายจ้างลงไปอาบนายจ้างจะอาบต่ำลงไปตกดึกของคืนนั้นผมได้กลิ่นหืนเอียนผมเลยสะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนนี้กองไฟที่หน้าที่พักของพวกเรานั้นดับหมดแล้วเหลือแต่ถ่านแดงๆผมก็ลุกขึ้นเอาฟืนโยนเข้าไปในกองไฟทั้ง2 กองให้ลุกโชติขึ้นขณะที่ผมกำลังจะหันหลังกลับไปยังที่นอนของผมนั่นเองผมก็ต้องตกใจเพราะว่าข้างหลังของผมตอนนี้มีเงาร่างของคนแก่ๆผมยาวๆดวงตาแดงๆเรืองๆยืนเสยะปากอ้ากว้างกระโจนเข้าหาผมอย่างรวดเร็วอย่างประสงค์ร้ายผมร้องเฮ้ยออกไปด้วยความตกใจพร้อมกับชกหมัดขวาเข้าไปอย่างแรงด้วยสัญชาตญาณแต่สัญชาตญาณของผมนั้นมันแม่นมากๆเหมือนหมัดขวาของผมนั้นเข้าเบ้าหน้าแก่ๆอันอัปลักษณ์นั้นอย่างจังเป็นผลให้ร่างของมันกระเด็นไปตามเรี่ยวแรงที่ผมชกไปหล่นตุ๊บลงพื้นดินห่างออกไปถึง 4-5 วาผมมองตามร่างอุบาทนั้นไปแล้วผมก็ต้องตกใจเมื่อผมเห็นร่างประหลาดผมยาวนั้นเต็มที่พักเป็น10อ้าวผมเผลอร้องออกมาอย่าบอกนะว่าพวกมึงแดกเพื่อนกูไปแล้วพร้อมพูดผมก็หยิบเอาท่อนฟืนติดไฟท่อนหนึ่งกวัดแกว่งวิ่งเข้าไปหาร่างอันอัปลักษณ์ประหลาดเหล่านั้นจนดูเหมือนพวกมันแตกกระเจิงออกไปทางชายป่าส่งเสียงคำรามแปลกๆแหบๆห้าวๆเหมือนเสียงแมวตัวใหญ่ๆเล็กแหลมยาวโหยหวนผมหันหลังกลับไปมองเพื่อนๆและกลุ่มของนายจ้างกับพรานอินปลอดภัยเปล่าวะผมพูดออกมาเบาๆแล้วผมก็วิ่งเข้าไปเขย่าเพื่อนทั้ง2 คนของผมพวกมันงัวเงียตื่นขึ้นมาพวกมันดูเหมือนงงๆเพลียๆผมบอกให้พวกมันลุกขึ้นแล้วผมก็รีบไปปลุกพรานอินและนายจ้างทั้ง5 คนของผมอย่างรวดเร็วไม่นานทุกคนก็เหมือนงัวเงียตื่นขึ้นมาอะไรวะผมได้ยินนายจ้างของผมสะบัดออกมาแต่แล้วทุกคนก็ร้องเฮ้ยออกมาพร้อมกันความงัวเงียนั้นเหมือนว่าจะหายไปอย่างรวดเร็วตัวเจี้ยอะไรวะเนี่ยนายจ้างคนหนึ่งของผมพูดออกมาเสียงดังเหมือนว่าตอนนี้ทุกคนเห็นแล้วว่ารอบๆตัวตอนนี้มีตัวอะไรก็ไม่รู้ยืนเสยะอ้าปากอวดเขี้ยวขาววาววับยกมือกลางกรงเล็บขึ้นมาเตรียมพร้อมจะเข้ามาขย้ำทุกคนที่อยู่ในเพิงพักนี้แล้วเสียงปืนก็ดังสนั่นป่าจนหูดับตับไหม้ผมเห็นร่างดำๆน่าเกลียดน่ากลัวนั้นกลิ้งโคโลกปลิวไปตามแรงปืน 4-5 ตัวแต่สิ่งที่ผมมองเห็นอีกคือเหมือนมันจะลอยขึ้นมาจากพื้นแทนการยืนดวงตาแดงก่ำดูน่ากลัวยิ่งนักปอบดำพรานอินพูดขึ้นด้วยความตกใจพร้อมกับบอกให้ทุกคนเข้ามารวมกันเป็นกลุ่มเอาไงดีพรานจอห์นพูดขึ้นตอนไปอาบน้ำพวกเองไปอาบตรงไหนพรานอินถามขึ้นเลยโขดหินขึ้นมาหน่อยผมตอบเวนละพรานสะบัดขึ้นพวกแกไปแตะต้องกอว่านที่เหมือนดงขมิ้นพวกนั้นหรือเปล่าพรานอินถามขึ้นอย่างรวดเร็วอย่าว่าแต่แตะต้องเลยพรานผมทั้งเหยียบทั้งย่ำทั้งถอนปาเล่นสารพัดกลิ่นมันหอมดีพวกผมเลยถอนเล่นเกือบทุกต้นที่พวกมันอยู่ในบริเวณริมน้ำนั่นแหละผมพูดขึ้นบันไลละมิหน้าพวกมันจึงออกอาละวาดดีนะที่เองไม่หลับเหมือนคนอื่นไม่งั้นคงได้ไปเที่ยวปรโลกกันทุกคนแน่เอาไงดีละพรานจอห์นถามขึ้นอย่างรวดเร็วปืนทำอะไรมันไม่ได้แน่ตะวันพูดขึ้นพรานอินล้วงเข้าไปในย่ามหยิบเอาถุงทรายเสกออกมายกขึ้นบริกรรมคาถานิ่งอยู่ครู่แล้วก็โปรยไปรอบๆตัวทุกคนเมื่อทรายเสกปลิวออกไปรอบๆร่างของปอบดำเหล่านั้นก็ถอยห่างออกไปเหมือนมันกลัวทรายที่พรานอินโปรยไปรอบๆฉะนั้นพร้อมกับส่งเสียงร้องหวีดเล็กแหลมเหมือนเสียงของเปรตอสุรกายที่หนีขึ้นมาจากนรกก็ไม่ปานทุกคนถอนหายใจโล่งเมื่อพวกมันถอยห่างออกไปแยกเขี้ยวอยู่ห่าง
เพราะไม่สามารถผ่านสายเสกของพรานอินเข้ามาได้มันมาจากไหนหรือพรานตะวันถามขึ้นก็ว่านที่อยู่ริมห้วยไอเด็ก3 คนนี่มันไปรบกวนพวกมันเลยออกมาปกติพวกมันก็จะกินแต่สัตว์ที่หลงเข้าไปในกอว่านของพวกมันเท่านั้นแหละครับแล้วทุกคนก็ใจคอไม่ดีเพราะว่ามีสายลมพัดเอื่อยๆพัดมาเย็นๆมีกลิ่นอายของละอองน้ำมาด้วยฝนจะตกพรานอินพูดขึ้นแย่แล้วสิถ้าฝนตกเราจะทำยังไงดีไนพูดขึ้นด้วยความกังวลทุกคนไม่ได้กังวลเรื่องเปียกปอนแต่กังวลเรื่องทรายเสกถ้าฝนตกจะยังขลังป้องกันได้หรือเปล่าเท่านั้นเองไม่นานฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างหนักไม่ลืมหูลืมตาทุกคนถอยหลังไปชนกับผนังเขาที่อยู่ด้านหลังแม้ว่าบริเวณนี้จะมีชะโงกหินกันฝนได้บ้างแต่ว่าตรงพื้นมีน้ำไหลหลากเพราะความแรงของฝนทุกคนมองหน้ากันกระชับปืนแน่นจะรอดไหมนี่ไหนพูดขึ้นทุกคนจ้องมองออกไปข้างหน้าบริเวณที่พวกปอบดำมันยืนแยกเขี้ยวอยู่เหมือนว่ามันจะรู้และรอเวลาให้ฝนชะล้างเอาทรายเสกนั้นออกไปให้หมดขณะที่ทุกคนจ้องมองน้ำฝนที่ไหลชะล้างทรายเสกที่โปรยอยู่ในดินนั้นทุกคนก็ต้องสะดุ้งตกใจเมื่อมีเสียงขู่ร้องแหลมยาวออกมาจากฝูงปอบดำที่รอเวลาอยู่นั้นพวกมันพุ่งเข้าหากลุ่มคนเหล่านั้นอย่างรวดเร็วเสียงปืนดังสนั่นหน้าไม้จากมือของอาโนเงินและน้อยก็ปล่อยยิงออกมาอย่างรวดเร็วแต่เหมือนว่าพวกเขาจะสกัดกั้นมันไม่อยู่แล้วพรานอินล้วงทรายเสกออกมาโปรยไปรอบๆเหมือนจะได้ผลพวกมันถอยออกไปแต่ด้วยตอนนี้สายฝนก็เทกระหน่ำลงมามันจึงเหมือนกับเป็นการกระตุ้นความโกรธของพวกมันให้มากขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองพวกมันพุ่งกระโจนเข้าหากลุ่มคนอย่างรวดเร็วคราวนี้พวกมันเข้าถึงตัวทุกคนพวกมันทั้งข่วนพยายามกัดเข้าที่คอหอยของเหยื่อที่พวกมันต้องการทุกคนตะลุมบอลต่อสู้ป้องกันตัวเพื่อรักษาชีวิตของตนเองเอาไว้และดูเหมือนว่าทุกคนจะเหนื่อยอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัดอาโนนั้นตอนนี้โดน3 ตัวรุมและตัวที่อยู่ข้างหน้าเมื่อมันได้โอกาสก็กัดหมับเข้าที่ไหล่ขวาของอาโนอย่างแรงอาโนร้องอ้อกขึ้นด้วยความเจ็บปวดและทุกคนก็เห็นว่าตอนนี้อาโนมีดวงตาสีเขียวเรืองแสงเปล่งประกายออกมาอย่างเห็นได้ชัดตอนนั้นผมไม่รู้หรอกครับว่าผมเป็นอะไรผมรู้แต่ว่าผมมีเรี่ยวแรงมหาศาลผมเอามือจับหมับเข้าที่คอของผีปอบดำกระชากจนคอมันหลุดออกจากบ่าเลือดสีดำเน่าเหม็นของมันเต็มตัวของผมไปหมดแล้วผมก็เดินเข้าหาพวกมันทีละตัวตัวแล้วตัวเล่าที่ผมจับได้ผมก็จะฉีกพวกมันออกเป็นชิ้นๆโดยที่พวกมันทำอะไรผมไม่ได้เลยนอกจากกัดข่วนแต่ผมไม่รู้สึกเลยสักนิดว่าผมจะเจ็บเลยแม้แต่นิดเดียวไม่นานพวกมันนับ10 20ก็เหลืออยู่ไม่ถึง3 ตัวและมันก็คิดจะหนีแต่ผมตอนนั้นกำลังอยู่ในอาการบ้าคลั่งจับกระชากพวกมันไม่ยอมให้หนีและจัดการกับพวกมันเหมือนกับตัวอื่นๆนั่นคือกระชากพวกมันออกเป็น2 ท่อนและตอนนี้ปอบดำเหล่านั้นก็กองกลาดเกลื่อนแต่ละตัวแยกจากกันเป็น2 ท่อนกระจัดกระจายส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปทั่วบริเวณดีแต่มีสายฝนชะล้างช่วยกลิ่นเน่าเหม็นนั้นจึงไม่รุนแรงผมมาได้สติอีกทีเมื่อทุกคนจ้องมองดูผมเป็นตาเดียวแบบไม่กระพริบผมมีความรู้สึกว่าทุกคนกลัวผมแน่ๆพวกเขาดูเหมือนว่าผมเป็นมนุษย์ประหลาดเป็นผีเป็นสางไปฉะนั้นแล้วไอ้เงินเพื่อนของผมก็พูดขึ้นว่าไอ้อาโนแกช่วยเก็บเขี้ยวเก็บเล็บของแกจะได้ไหมตอนนั้นผมจึงได้สติเขี้ยวกับเล็บ
ผมก้มลงไปมองที่มือทั้งสองข้างของผม พระเจ้านี่มันกรงเล็บผีดีๆนี่เองเพราะว่ามือของผมตอนนี้มีเล็บยาวแหลมงอยื่นออกมายังกับเล็บของเสือยังไงอย่างนั้นพอผมเอามือจับเข้าที่มุมปากของผมก็ต้องตกใจแม่เจ้านี่มันเขี้ยวของผมเองยาวออกมายังกับเขี้ยวของหมาเลยผมคิดเก็บไงวะผมพูดด้วยอาการตื่นทุกคนเงียบไม่มีใครตอบถ้ามึงไม่เก็บกูไม่เข้าใกล้มึงนะเว้ยเดี๋ยวมึงกัดเอากูกลัวว่ะไอ้น้อยพูดขึ้นด้วยอาการหวาดแล้วความเงียบก็เข้าปกคลุมบรรยากาศรอบๆอีกครั้งฝนซาเม็ดลงแล้วทุกคนยังคงจ้องมองมาที่ผมไม่วางตาอยู่แล้วพรานอินก็เอ่ยขึ้นว่าไม่ว่าเองจะเป็นอะไรแต่เองเป็นพวกเราเป็นลูกเป็นหลานของข้าเองจะต้องตั้งสติให้ดีทำใจให้สงบเพื่อจะได้คืนร่างเป็นเหมือนคนปกติเพราะถ้าเองเป็นแบบนี้เข้าไปที่หมู่บ้านมีหวังวิ่งกันป่าราบทั้งหมู่บ้านอย่างแน่นอนพรานอินให้ผมนั่งสมาธิไม่นานจิตใจของผมก็สงบอย่างรวดเร็วและผมก็ได้ยินเสียงเรียกเบาๆของไอ้น้อยกับไอ้เงินสองเกลอของผมไอ้อาโนแกเป็นเหมือนเดิมแล้วผมก็ได้ยินเสียงหัวเราะใส่กังวานของพวกมันหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขคลิปหน้ามาดูกันว่าต่อจากนี้ชีวิตของอาโนจะเป็นอย่างไรจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเขาจะอยู่ในหมู่บ้านอยู่กับชาวบ้านได้อย่างมีความสุขได้เหมือนเดิมหรือเปล่าติดตามพรานบ้านๆสายพันธุ์อมตะตอนที่ 3ให้กำลังใจช่องไทยสารแน่กดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ